13 Pro Max อยู่ในมือแล้วยังไหวหรือเปล่าถ้าไหวจะไปต่อแล้วนะแต่ก่อนจะไปกันต่อค่ะคลิปนี้นะคะต้องขอบพระคุณค่ะสปอนเซอร์ใจดีของอุ้มนะทั้ง ZMI ค่ะอะแดปเตอร์ที่ชาว iPhone เนี่ยทุกคนต้องมีรวมทั้งนะคะยังมีฟิล์มกระจกนะแกร่งคูณ 3 จากทาง HiChill ค่ะและสุดท้ายนะคะก็เป็นใครไม่ได้นอกจากเคสเทพๆเนี่ยจาก 425 ดีกรีเดี๋ยวตอนท้ายนะคะหลังจากที่อุ้มอันบ็อกแล้วก็พรีวิวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะเอาอ c เซสซอรี่เนี่ยที่ควรใช้งานควรจะซื้อก่อนเนี่ยมาให้ดูกันด้วยค่ะเอาไปเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะทีนี้บอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยอุ้มแอบรู้สึกสวยกว่าตัว iPhone 13 สีพิงค์นะอันนี้คือขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนอันนี้คือ iPhone 13 Pro Max สี Sierra Blue นะคะมันจะมากับกล่องสีดำมีความแตกต่างนะตัว Pro จะมากับกล่องสีดำตัวเล็กนะคะที่ไม่ Pro จะมากับกล่องสีขาวค่ะด้านข้างนะคะเป็น iPhone แบบนี้มาเลยละกันไม่พูดมากแล้วดึงดีกว่า1 2 3ไปดึง2 3ทางไหนทางนี้ทางไหนก็ได้ไปดึงเสร็จนะคะดึงเสร็จเปิดเลยดีกว่าเปิดเลยมาปุ๊บอยากรู้แล้วสิสีเป็นยังไงแวบแวบนี่มันสีอะไรเนี่ยนี่มันสีเทาหรือเปล่าหรือมันสีฟ้าหรือมันสีอะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคุยกันนะคะมาดูอุปกรณ์ในกล่องไม่ต้องดูอะไรมากแล้วกันเนาะก็มีเป็นเหมือนเดิมนะคะที่จิ้มซิมApple นะคะคู่มือสั้นๆที่ไม่ได้ใช้งานเนาะพอร์ตนะคะ USB Type C to Lightning คลิปที่แล้วพูดผิดไปเนาะว่าพอร์ตนะคะของ iPhone เป็น USB Type C ได้ยังไงยังไม่ Type C นะคะยังเป็น Lightning อยู่เหมือนเดิมกล่องเนี่ยไม่มีอะไรเอาไปแอบไว้ก่อนมาเลยดีกว่าปึ๊บ1 2 3แฟบเปิดให้ดูนะคะเปิดกันไปเลยตรงนี้ดูสีกันนิดนึงนะคะนิดนึงมันจะฟ้ามันก็ไม่ฟ้าเว้ยมันจะเทามันก็ไม่เทามันสีอะไรมันก็ฟ้าละมั้งเพราะมันถึงชื่อเซียร่าบูเนาะเดี๋ยวขอไปส่องแสงดูก่อนเดี๋ยวกลับมาไปส่องแสงแป๊บนึงโอเคเมื่อกี้ไปลองส่องกับแสงดูแล้วนะคะสรุปว่าเวลาไปเจอแสงนะมันจะฟ้าขึ้นกว่านี้นิดนึงประมาณนี้มันจะประมาณฟ้าแบบนี้นะคะถ้าอยู่ในแสงสีเหลืองแสงในห้องแบบนี้มันจะออกแบบโทนฟ้าเทาแต่โดยรวมถือว่าเป็นสีที่ดูดีมีคลาสมากๆเลยมีคลาสขนาดไหนนะคะขอเทียบกับพี่ iPhone 12 Pro Max ให้ดูนิดนึงคนละแบบกันนะฝั่งเจ้า 12 Pro Max นะคะก็จะเป็นสี Pacific Blue นะก็จะเป็นฟ้าแบบโทนเข้มนิดนึงนะคะสีของ iPhone 13 Pro Max ก็จะออกมาเป็นแนวแบบฟ้าเทาๆเหมือนที่ผมบอกไปนะคะฟ้าอ่อนๆนิดนึงถือรู้นะพอถือปุ๊บรู้เลยว่าใช้เครื่องใหม่นะคะทีนี้ไหนๆก็มาถือแล้วจะบอกว่าน้ำหนักของตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ยจะหนักกว่า 12 Pro Max อยู่ประมาณ13 กรัมประมาณนี้นะคะก็หนักกว่าหน่อยหนากว่าอีกหน่อยนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะเรื่องของแบตนะแบตก็มีการใส่เพิ่มเติมเข้ามาให้ค่ะโมดูลกล้องก็ใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยกล้องของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยที่อุ้มจะเล่าต่อไปจะบอกว่าทั้ง3ตัวเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาทั้งในเรื่องของคุณภาพแล้วก็เซ็นเซอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเล่ากันให้ดูก่อนเห็นไหมว่าโมดูลกล้องเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะเลยนะอันนี้คือด้านหลังนะคะมาดูด้านหน้ากันบ้างด้านหน้าเนี่ยอย่างแรกขอเทียบติ่งให้ดูก่อนนะคะอันดับแรกเลยคุณดูไม่เบานะเราเนี่ยเอาให้ดูใกล้ๆเห็นไหมนี่คือขนาดติ่งที่ลดลงไปนะคะนี่คือขนาดติ่งที่ลดลงไปแล้วก็สังเกตดูว่าตัวลำโพงนะคะลำโพงมันจะขยับจากตรงกลางเนี่ยมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะปึ๊บจอทั้ง2จอนะคะจะขนาดเท่ากันเลยที่ 6.7 นิ้วเป็นหน้าจอเหมือนกันด้วยก็คือ Super Retina XDR Display นะคะมีความแตกต่างกันเรื่องของความสว่างนิดนึงเพราะว่าจากเดิมเนี่ยจริงๆตัว 12 Pro Max นะคะมันจะอยู่ที่800 นิตค่ะตัวของ 13 Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 นิตนะคะแล้วก็มาดันที่พีคเนี่ยอยู่ที่ 1,200 นิตเท่ากันนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนั่นเองนะคะโปรโมชั่นก็คือการปรับ refresh rate นะคะของหน้าจอให้สูงที่สุดได้ที่120 Hz สำหรับตัว iPhone 13 Pro Max ค่ะถามว่ารู้สึกเลยไหมต้องบอกงี้อุ้มเนี่ยเป็นคนที่ใช้มือถือ Android ใช่ไหมอุ้มเนี่ยใช้งาน120 Hz เป็นปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอุ้มมาใช้ iPhone 12 Pro Max นะคะเราก็จะรู้สึกว่ามันมีดีเลย์นิดนึงระหว่างแบบสมมติอุ้มเลื่อนเปลี่ยนหน้าแบบนี้หรือว่าอุ้มเข้าไปที่การตั้งค่านะคะแล้วอุ้มเลื่อนไปเลื่อนมาก็รู้สึกว่ามันมี
จังหวะดีเลย์อยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าพอมาเป็น iPhone 13 Pro Max นะคะเราก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นอีกต่อไปค่ะเพราะว่ามันทำให้หน้าจอของตัวนี้เนี่ยเรียกว่าลื่นกว่าเดิมนะคะแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวมันมีผลสำหรับการเล่นเกมของทุกคนแน่นอนอันนี้ยังไม่ได้ลงแอปนะก็เลยยังไม่ได้เปิดให้ดูค่ะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะขอบด้านข้างนะคะโดยรวมใกล้กันมากไม่ได้ต่างอะไรกันนะคะขอบด้านข้างขอบด้านล่างก็เท่ากันเลยไม่ได้ต่างกันนะคะส่วนด้านข้างนะคะก็มีความหนากว่ากันอยู่นิดเดียวไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกต้องบอกงี้ค่ะเทียบกับ 12 Pro Max ไปแล้วเทียบกับ iPhone 13 กันบ้างมีคนส่งมาถามเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะคะว่าพี่อุ้มเทียบให้ดูหน่อยเอาลืมเปลี่ยนแบ็คกราวด์ไม่เป็นไรดูกันก่อนนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างอย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของหน้าจอ 6.1 นิ้วกับ 6.7 นิ้วนะคะชัดเจนมากเลยว่าต่างกันเนาะด้านบนนะคะที่เป็นส่วนของติ่งเนี่ยก็ใหญ่เท่ากันเลยไม่ว่าจะเครื่องไหนก็ตามนะคะมันจะใหญ่เท่ากันนะคะน้ำหนักมีความแตกต่างอยู่แล้วแหละแล้วก็ไปจนถึงเรื่องของกล้องนะคะกล้อง3ตัวกล้อง2ตัวแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เรื่องของหน้าจอที่ตัวหนึ่งมีโปรโมชั่นเนาะกับอีกตัวหนึ่งไม่มีโปรโมชั่นด้วยค่ะเดี๋ยวขยับให้ดูนิดนึงนี่นะคะก็จะเห็นว่าเห็นไหมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าแต่อุ้มไม่อยากทำสโลโมชันให้ดูอุ้มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นักนะคะเล่าให้ฟังละกันเนี่ยประมาณนี้เนาะความแตกต่างของตัวหน้าจอฟึบก็จะรู้สึกว่าฝั่งขวาเนี่ยมีความสมูทกว่านะคะสำหรับตัวหน้าจอเมื่อเทียบกันแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวไปเล่ากันต่อเรื่องของกล้องเลยจริงๆไม่อยากเล่ายาวมากเพราะว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูนะคะแต่เอางี้ก่อนกล้อง3ตัวมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยคือเซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่ขึ้นนะเซ็นเซอร์ชิปมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับตัว iPhone 13 Pro จากเดิมที่ iPhone 12 Pro ไม่มีก็จะมาใส่ในเรื่องของเซ็นเซอร์ชิปเพราะว่าใส่ให้ทุกรุ่นเลยกล้องหลักของเขานะคะคุณภาพดีขึ้นนะกล้อง Ultra Wide ของเขามีการเพิ่มนะคะสำหรับโหมดมาโครเข้ามาทำให้คุณสามารถถ่ายวัตถุใกล้ๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นประมาณไหนมีโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะเมื่อกี้แอบลงไปถ่ายมาให้ดูปึ๊บแบบนี้แต่ว่าอยากให้นะคะไปดูคลิปที่อุ้มถ่ายหน้าจอไว้นิดนึงว่ามันทำงานยังไงเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะสำหรับในส่วนของที่เป็นการถ่ายภาพมาโครค่ะอุ้มสามารถจะเลื่อนกล้องเข้าไปใกล้นะคะกับวัตถุที่ต้องการถ่ายมันจะสวิตช์อัตโนมัตินะคะเพื่อถ่ายมาโครแบบนี้นะก็เข้าได้ใกล้สุดประมาณระยะประมาณนี้ซึ่งถือว่าใกล้มากนะคะถอยออกมาปุ๊บมันก็จะสวิตช์กลับมาจริงๆสวยนะแต่ว่าข้อเสียหลักๆเลยก็คือเราเลือกไม่ได้ไงว่าแบบเราอยากจะถ่ายมาโครหรือว่าเราอยากจะถ่ายแบบดอกไม้แล้วก็ด้านหลังเบลอๆนะคะก็ไปลองเลือกใช้งานดูละกันเมื่อกี้นะคะเล่าไปแล้วสำหรับตัวกล้องหลักเนาะแล้วก็กล้องอัลตร้าไวด์กล้องเลนส์เทเลนะคะมีการปรับขึ้นมาเช่นเดียวกันเมื่อก่อนเลนส์เทเลของตัวโปรเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2.5 เท่านะคะคราวนี้จะกลายเป็น 3 เท่าแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาคุณถ่ายพอร์เทรตนะคะจากเดิมเป็น1เท่ากับ 2.5 เท่าก็จะกลายเป็น1นะคะกับ3เท่าอันนี้คือความแตกต่างนะคะก็คือสามารถถ่ายได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับงานซูมนั่นเองทีนี้ส่วนที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ Cinematic นะคะเล่าไปแล้วใน iPhone 13 เนาะขอเล่าเพิ่มเติมในนี้เผื่อใครไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะ Cinematic เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายนะคะวิดีโอพอร์เทรตนั่นเองก็คือการถ่ายวิดีโอที่หน้าชัดแล้วก็หลังเบลอนะคะมีตัวอย่างให้ดูไปดูกันจากตัวอย่างที่เห็นนะคะก็สังเกตได้เลยว่าคุณภาพดีจริงๆนะขนาดอุ้มถ่ายแบบแสงค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็น้องแมวไม่ใช่หน้าคนนะมันก็จะทำการโฟกัสได้ยากกว่าแต่ก็ถ่ายออกมาได้เรียกว่าสวยเลยนะคะเดี๋ยวไว้ไปเทสกันเต็มๆอีกทีนึงสำหรับเรื่องของกล้องนะคะอีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะคะตัวนี้ใส่แบตก้อนใหญ่มามากๆนะถึงน้ำหนักจะขึ้นมาแค่ประมาณแบบ10 กว่ากรัมนะคะแต่ว่าแบตเนี่ยเรียกว่าเขาเทสกันอยู่ได้นานกว่าตัว iPhone 12 Pro Max ซึ่ง iPhone 12 Pro Max เนี่ยแบตดีอยู่แล้วนะทุกคน
แต่ว่าตัวนี้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะคะก็คือสกรีนไทม์เนี่ยปาไป9ชั่วโมงกว่าๆสุดยอดมากๆสำหรับมือถือนะคะ 5G ที่จอ120 Hz นะแล้วก็ใส่นะคะชิปเซต A15 Bionic มาให้นะคะมีชิปนะคะที่สำหรับกราฟิกแยกอีกนะถ้าทำให้มนุษย์ Android แบบอุ้มนะคะชมว่ามันเทพได้ก็แปลว่ามันน่าจะเทพจริงๆแหละและก่อนจะจบกันไปนะคะขอมาแนะนำ Accessory เนี่ยที่ควรซื้อนะก่อนวันที่8 ตุลาคมนะคะก็รีบซื้อกันช่วงนี้เลยเพราะว่าในกล่องไม่มีนะจ๊ะเริ่มจากอย่างแรกค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะคะจาก ZMI ค่ะก็เรียกว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่ชาว iPhone ทุกคนเนี่ยใช้งานกันอยู่แล้วเนาะหัวนี้จะเป็นหัว20 วัตต์นะคะแล้วข้อดีมากๆเลยก็คือเซตนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับสายเลยนะคะก็เรียกว่าซื้อเนี่ยก็ครบชุดกันแบบนี้เลยพอมีอะแดปเตอร์แล้วนะคะก็ต้องมีกระจกใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยเป็นฟิล์มกระจกนะคะจากทาง High Shield ค่ะตัวนี้จะเป็นรุ่นนะคะ TD Triple Strong Max แกร่งคูณ3เขาบอกว่าสามารถที่จะปกป้องหน้าจอเนี่ยได้ดีมากๆนะคะเขาเทสโดยการปล่อยลูกตุ้มนะเหล็กสูงถึง3 เมตรนะคะแล้วก็รับประกันเนี่ยในเรื่องของกระจกเนี่ยตลอดนะคะตลอดอายุการใช้งานเลยก็เอาไปติดกันรีบติดก่อนที่หน้าจอจะเป็นรอยนะมีกระจกแล้วก็ต้องมีเคสใช่ไหมคะเคสตัวนี้เนี่ยสวยมากๆเลยแล้วอุ้มชอบแบบใสๆนะโชว์เครื่องได้พอดิบพอดีเลยนะคะเคสตัวนี้เนี่ยคือเคส Made Tough Clear Plus นะคะรุ่นนี้เนี่ยจากการกระแทกนะคะได้ถึง 4.5 เมตรแบบนี้เลยพอมาใส่กับตัวเครื่องนะคะก็จะโชว์ด้านหลังสวยงามนะคะแล้วก็รองรับ MagSafe อีกด้วยซึ่งจริงๆแล้วนะคะมีเคสอีกมากมายที่425 ดีกรีค่ะมีให้เลือกครบทุกรุ่นเลยอย่าลืมเข้าไปเลือกซื้อกันตลอดที่อุ้ม unboxing นะคะแล้วก็พรีวิวตัว iPhone 13 Pro Max มารู้สึกอะไรอย่างนึงรู้ป่ะรู้สึกว่า Apple เนี่ยโคตรเก่งเลยอะที่ทำให้เรารู้สึกนะคะว่า iPhone เครื่องเก่าอะ iPhone 12 Pro Max อะไรเงี้ยสี Pacific Blue รู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่าอะเป็นเพราะอะไรไม่รู้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Apple เนี่ยเก่งมากๆอยู่แล้วนะคะทีนี้มาดูนิดนึงถ้าไม่ชอบสี Sierra Blue นะคะก็จะมี3สีให้เลือกค่ะมีสีเงินสีทองแล้วก็สีกาไฟนะคะมีทั้งหมด3สีให้เลือกด้วยกันและแน่นอนปีนี้นะคะในประเทศไทยค่ะก็เปิดพรีออเดอร์นะคะวันที่1 ตุลาคมแล้วก็วางขายวันที่8 ตุลาคมถือว่าไวมากๆเลยนะสำหรับคนที่อยากได้ iPhone 13 เครื่องใหม่นะคะทางซีรีส์นะไม่ว่าจะ13 mini 13 Pro 13 Pro Max นะคะประมาณนี้ละกันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวมีรีวิวแบบจัดเต็มออกมานะคะเร็วๆนี้แล้วคอยติดตามนะคะยังไงฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นนะว่า iPad mini 6 มาพร้อมกับกติกาการแจกนะคะแจกอะไรแจก iPad mini 6นั่นแหละแจกยังไงรอติดตามในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ